ติวข้อสอบภาษาอังกฤษ English Test Tutorial 2B Grammar and Usage ติวดีติวฟรีเนื้อหาแน่นมาติวด้วยกันกับ Eastland English อาจารย์ยุดีช่วยเรื่องเทคนิคและคำอธิบาย Ajahn Robert Eastland ช่วยเรื่องการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษมาเริ่มกันเลยค่ะ Directions Choose the best answer for each sentence. เลือกคำตอบที่ดีที่สุดให้เหมาะสมในแต่ละประโยค Number 1. When the plane blank in Tokyo, medical officers had screened all of the passengers for their temperature. A Lands, B landed, C is landing, D will land. ก่อนมาหาคำตอบของข้อนี้อาจารย์อยากแนะนำให้เราดูความหมายของตัวเลือกทั้ง4ตัว land ในที่นี้จะมีรากศัพท์เหมือนกันก็คือคำว่าลงพื้นดินในที่นี้เราจะใช้กับคำว่า plane ซึ่งแปลว่าเครื่องบินนึกภาพตามเลยนะคะก็จะได้ว่าเครื่องบินลงจอดที่เมืองโตเกียวอันดับต่อมาอาจารย์อยากให้พวกเราดูที่คำว่า had screened ดูที่โครงสร้างก็จะรู้ทันทีเลยว่าคือ past perfect จำไว้นะคะถ้าเราเจอรูปฟอร์มของ past perfect เมื่อไหร่จะต้องใช้คู่กับ past tense ค่ะซึ่งจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตเท่านั้นทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นเดี๋ยวมาดูรูปภาพตามกันเลยนะคะตอนนี้ที่ airport หมายถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน had screen หมายถึงเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในอดีตจำได้ไหมคะว่า past perfect จะต้องคู่กับ past tense ดังนั้นเหตุการณ์ที่2ก็จะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นแล้วคือตรงนี้ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเหตุการณ์ที่2ก็จะต้องเป็น verb ช่องที่2ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็คือ B. Landed. Number 1.When the plane landed in Tokyo, medical officers had screened all of the passengers for their temperature. Number 2. Most of those passengers exited the plane after they blank their arrival documents. A Had complete, B completed, C were completing, D had completed.การหาคำตอบของข้อที่2เนี่ยง่ายนิดเดียวเลยเราจะต้องหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตคล้ายๆกับข้อที่1เลยคีย์เวิร์ดตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า after หมายถึงหลังจากแสดงว่ามันจะต้องมีมากกว่า1เหตุการณ์จำได้ไหมคะอีก1คีย์เวิร์ดที่อาจารย์จะให้คือคำว่า exited มีรูปฟอร์มของ ed เป็น verb ช่องที่2ต่อมาดูที่ grammar2เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเราจะใช้ had บวก verb ช่องที่3ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่2เราก็จะใช้ verb ช่องที่2จำได้ไหมคะดังนั้นคีย์เวิร์ดในข้อนี้คือคำว่า after มันก็จะตรงกับกฎในบรรทัดที่2 after จะต้องตามด้วย had บวก verb ช่องที่3ข้อ B กับข้อ C ไม่มีคำว่า had ดังนั้นเราตัดทิ้งได้เลยค่ะเหลือตัวเลือกสำหรับคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อ A กับข้อ D ข้อไหนกันนะ verb ช่องที่3 complete ในข้อ A เป็น verb ช่องที่1ส่วนข้อ D completed เป็น verb ช่องที่3ค่ะคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อที่2ก็คือ D. Had completed. Number 2. Most of those passengers exited the plane after they had completed their arrival documents. Number 3.I think that I am late. Do you have any idea what blank A is the time? B The time is. C It is the time. D The time. ถ้าเจอลักษณะคำถามแบบนี้คีย์เวิร์ดตัวแรกที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า what เป็น WH question ซึ่งเป็นคำถามปกติแล้วเราจะวางไว้ต้นประโยคถูกต้องไหมคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเห็นลักษณะของคำถามวางอยู่ตรงกลางประโยคแสดงว่าในโจทย์ข้อนั้นเป็นแบบ indirect question เมื่อเราเห็นโครงสร้างของ indirect question แสดงว่าประโยคหรือกลุ่มคำที่ตามมาจะต้องเป็นแบบประโยคบอกเล่าซึ่งก็คือ subject แล้วก็ตามด้วย verb นะคะมาไล่กันดูเลยนะคะว่าข้อไหนถูกต้องหรือข้อไหนไม่ถูกต้องเริ่มตัดตัวเลือกกันเลยค่ะ subject ก่อนแล้วตามด้วย verb จำได้ไหมคะดังนั้นเราจะตัดข้อ A ออกเพราะว่า is เป็น verb
อย่าให้โจทย์หลอกเราได้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลือกว่าข้อนี้ what is the time จริงๆแล้วเป็นประโยคที่ถูกต้องถ้าประโยคนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า what ต่อมาสิ่งที่เราควรจะตัดอีกก็คือข้อ d dog เพราะมีแต่ subject ไม่มี verb ระหว่างข้อ b กับข้อ c ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะคำตอบที่ถูกต้องตรงตามโครงสร้างที่เราตามหากันอยู่ก็คือข้อ B. The time is. Number 3. I think that I am late. Do you have any idea what the time is? Number 4. The archaeologist found several ovens, so the ancient culture probably blank food. A Used to. B Baked. C Were baking. D Used to bake. อันดับแรกเลยอาจารย์อยากให้เรามาดูคำว่า food แปลว่าอาหารประเภทของคำก็คือคำนามรู้ประเภทของคำแล้วสามารถตัดตัวเลือกได้เลยใช่ไหมคะตัวแรกที่เราจะตัดก็คือข้อ A เนื่องจากว่า used to มี to เมื่อไหร่สิ่งที่ตามหลังมาเป็น verb ช่องที่1แต่ว่า food เป็นคำนามมาเสริมความเข้าใจของข้อนี้กันด้วยความหมายของประโยคก็จะทำให้เราง่ายขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต The archaeologist found several ovens หมายถึงว่านักโบราณคดีได้เจอเตาอบสมัยก่อนนึกไม่ออกก็อย่างเช่นเตาเผาถ่านประมาณนั้นนะคะดังนั้นจากหลักฐานที่พบก็แสดงให้เห็นว่าคนสมัยก่อนเขาใช้ ovens เนี่ยทำอะไรเอ่ยมาดูรูปภาพค่ะpast habits ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในอดีตดูตรงเส้นนี้นะคะ nowadays หมายถึงปัจจุบันนี้แสดงว่า past habits จะต้องไม่มาถึงลูกศรตรงนี้ค่ะการกล่าวถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในอดีตเราไม่ได้ระบุเวลาไว้ชัดเจนแน่นอนเราจะใช้ฟอร์มของ used to บวก verb ช่องที่1ค่ะมาเริ่มตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่เลยข้อ B เราตัดทิ้งเนื่องจากว่า baked ed เป็น verb ช่องที่2เราจะใช้ก็ต่อเมื่อมีการระบุเวลาที่แน่นอนว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นตอนไหนข้อ C มาดูสิคะว่าทำไมถึงผิด were baking เป็น past continuous แสดงว่าเหตุการณ์นี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีตค่ะดังนั้นเราก็ได้ตัวเลือกที่ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่า used to เนี่ยหมายถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นในอดีตทำแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D. Used to bake. Number 4. The archaeologist found several ovens, so the ancient culture probably used to bake food. Number 5. Historians are sure that this culture was religious because they blank idols in the ruins last week. A Use discovery. B Used to discover. C Discovered. D Discover. เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการติวกับ Island English มาแล้วดังนั้นเราจะต้องรู้เลยเนาะว่าเราจะต้องหา time clue ก็คือคำระบุเวลาในโจทย์ข้อที่5ก็จะได้คำว่า last week last week แปลว่าสัปดาห์ที่แล้วแสดงว่ามีการระบุเวลาอย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามเกิดขึ้นแล้วเวลาไหนดังนั้นเจอแบบนี้เราจะต้องเลือก verb ช่องที่2ได้คำตอบที่ถูกต้องตามอาจารย์ไหมคะข้อนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C. Discovered. Number 5. Historians are sure that this culture was religious because they discovered idols in the ruins last week. Number 6. Most of my staff were away from work yesterday, said the boss last year. Reported speech, blank. A The boss said that most of her staff had been away the day before. B The boss said that most of my staff were away yesterday. C The boss says that most of my staff were away the day before. D The boss had said that most of her staff were away yesterday. คำถามในข้อที่6เนี้ยจะสังเกตว่าจะแตกต่างจากคำถามในข้ออื่นๆเพราะมีเครื่องหมาย quotation หรือเครื่องหมายคำพูดนั่นเองแสดงว่าเราไม่ได้พูดเองมีคนพูดเอาไว้คนที่พูดก็คือ the boss the boss ก็คือหัวหน้าได้กล่าวเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว last year คำพูดของเขามีอยู่ว่าพนักงานส่วนใหญ่ไม่ได้มาทำงานเมื่อวานนี้ต่อมาเริ่มดูเลยในช้อยที่เราควรจะตัดออก
จำได้ไหมเอ่ยอาจารย์บอกว่า the boss เป็นคนพูดดังนั้นจะใช้แทนตัวเองว่า my ไม่ได้ข้อ B กับข้อ C จึงตัดทิ้งค่ะต่อมาให้มาดู tense คือคำว่า were เป็นรูปฟอร์มของ verb ช่องที่ 2 ซึ่งบ่งบอกว่าเกิดขึ้นแล้วในอดีตจำให้ได้นะคะว่าเวลามีใครพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราเอาคำพูดของเขามาดังนั้นในคำพูดที่เราจะมารายงานเนี้ยจะเป็น verb ตัวเดิมไม่ได้เราจะต้องย้อนกลับไปอีกก็อย่างเช่นว่าถ้ามีนักข่าวพูดว่าวันนี้แล้วเราจะไปบอกเพื่อนในวันถัดไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนจากวันนี้เป็นเมื่อวานนี้นะคะดังนั้นข้อไหนเอ่ยระหว่างข้อ A กับข้อ D ข้อ D มีคำว่า were ซึ่งตรงกับคำพูดที่เขาพูดเอาไว้ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ถูกต้องค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A. The boss said that most of her staff had been away the day before. Number 7. Blank loves being the center of attention on their birthday. A Something. B Everybody. C Somewhere. D Anywhere. อันดับแรกเรามาดูที่ความหมายก่อนนะคะคำว่า thing แปลว่าสิ่งของข้อ B body หมายถึงคนข้อ C where ก็เหมือนกับข้อ D หมายถึงสถานที่มาดูคีย์เวิร์ดในโจทย์นะคะจะได้คำว่า loves แปลว่ารักคำนี้บอกอะไรกับเราบ้างหรือเปล่าเอ่ยว่าสิ่งที่เราจะต้องเอามาเติมเนี้ยจะต้องมีความรู้สึกได้ดังนั้นสิ่งที่ไม่มีความรู้สึกก็ไม่ใช่คำตอบของข้อนี้เริ่มตัดข้อกันเลยเนาะเราจะตัดข้อ A ทิ้งเนื่องจากว่า thing เป็นสิ่งของไม่มีความรู้สึกตัวเลือกต่อไปที่จะตัดอาจารย์มั่นใจว่าพวกเราทำได้เราตัดข้อ C กับข้อ D ทิ้งเพราะมีคำว่า where ซึ่งหมายถึงสถานที่ก็ไม่สามารถมีความรักได้เหมือนกันค่ะสุดท้ายเราก็ได้คำตอบที่ถูกต้องคือคำว่า everybody ตรงนี้มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะคะ every แปลว่าทุกๆก็จริงแต่ในภาษาอังกฤษจะใช้กับประธานที่มีอันเดียวสิ่งเดียวดังนั้น verb ที่ตามหลังมาจะต้องเติม s ค่ะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ B. Everybody. Number 7. Everybody loves being the center of attention on their birthday. Number 8. Some people like to go to the beach, but blank likes getting sand in their shoes. A Nobody. B Nowhere. C Someone. D Anywhere. อาจารย์เอาโน้ตจากข้อที่ผ่านมาให้ดูนะคะเราจะได้จำได้ว่า thing place one ใช้กับอะไรต่อมากลับมาดูที่โจทย์เราจะเห็นคีย์เวิร์ดคำว่า likes ในส่วนที่2ของประโยค likes ตัวนี้แปลว่าชอบสิ่งที่จะชอบได้ก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกดังนั้นเราจะตัดข้อไหนทิ้งได้เลยตัดข้อ B กับข้อ D เพราะเห็นคำว่า where เป็นสถานที่คีย์เวิร์ดตัวที่2ของโจทย์ข้อนี้คือคำว่า but อยู่หลังคอมมา but เป็น conjunction หรือคำเชื่อมในภาษาไทยนั่นเองถ้าเห็นคำนี้เมื่อไหร่แสดงว่าส่วนหนึ่งของประโยคข้างหน้ากับส่วนที่2ของประโยคข้างหลังจะต้องมีความขัดแย้งกันไล่ตามมาดูได้เลยนะคะไฮไลท์อีกหนึ่งตัวที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า like เป็น verb ที่ใช้กับประโยคบอกเล่าดังนั้นข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังก็จะต้องเป็นปฏิเสธมาดูตัวเลือกข้อ A กับข้อ C เรามาดูกันนะคะว่าตัวไหนหน้าที่จะบ่งบอกถึงว่าเป็นปฏิเสธได้เหมือนอาจารย์ไหมคะเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องอยู่ข้อ A เราจะเห็นคำว่า no แปลว่าไม่มีเลยแล้วคำว่า nobody ก็แปลว่าไม่มีใครเลยดังนั้นเห็นคำว่า but ประโยคส่วนหลังกับประโยคส่วนหน้าจะต้องมีความขัดแย้งกันจำให้ได้นะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ A. Nobody. Number 8. Some people like to go to the beach, but nobody likes getting sand in their shoes. Number 9. If a drought came to this area again, people blank without water for their showers. A Are. B Will be. C Would be. D Were. ข้อนี้จับคีย์เวิร์ดง่ายนิดเดียวค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคำว่า ifแสดงว่ามันเป็นประโยคเงื่อนไขเราก็จะต้องจำให้ได้ว่ามันมีกี่เงื่อนไขบ้างคีย์เวิร์ดต่อมาที่เราจะทำให้รู้ว่าเงื่อนไขนี้อยู่เงื่อนไขที่เท่าไหร่เราก็จะต้องมองหาที่ verb คือคำว่า came
เป็น verb ช่องที่ 2 มาดูโครงสร้างกันเลยค่ะ มาเปรียบเทียบโครงสร้างที่อาจารย์ให้กับโจทย์ในข้อที่ 9 if ต่อมา subject คือคำว่า a drought verb ช่องที่ 2 คือคำว่า came หลังคอมมา people เป็น subject แสดงว่าโครงสร้างของ verb ที่เราตามหาอยู่ก็ต้องเปรียบเทียบเลยนะคะว่าในข้อ A B C และ D มีตรงไหนนะที่เหมือนมีคำว่า would หรือว่า could แล้วต้องตามด้วย verb ช่องที่ 1 อาจารย์มั่นใจว่าพวกเราได้คำตอบตรงกันกับอาจารย์อยากเสริมความรู้ให้นิดนึงค่ะถ้าเราเจอโครงสร้างในลักษณะนี้ในภาษาไทยเรียกว่าเงื่อนไขที่ 2ในภาษาอังกฤษก็คือ the second conditional เราจะใช้เมื่อไหร่นะเราจะใช้กับเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเลยดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องตรงตามกับโครงสร้างที่อาจารย์ให้มาก็คือข้อ C Would be. 9. If a drought came to this area again, people would be without water for their showers. Number 10. A tornado, a very powerful weather effect, could lift your car if it blank towards you. A Came. B Come. C Comes. D Would come. ในข้อที่ 10 มีคำไหนสะดุดตาเราบ้างไหมคะ เราจะเห็นคำว่า if แสดงว่าข้อนี้เป็นลักษณะของประโยคเงื่อนไขมาดูนะคะว่าโครงสร้างเป็นอะไรบ้าง if subject เห็นไหมคะไม่ว่า if จะอยู่ต้นประโยคหรือว่าอยู่ตรงกลางประโยคโครงสร้างก็จะต้องเป็นตามนี้ถ้ามี if เมื่อไหร่สิ่งที่ตามหลังมาเป็น subject ก็จะได้คำว่า it คำต่อมาที่จะตามหลังต้องเป็น verb ช่องที่ 2 บางคนอาจจะคิดว่าข้อนี้ง่ายจะตายก็ใช่นะสิอาจารย์โชว์โครงสร้างให้ดูใช่ไหมคะแต่สำหรับคนที่จำโครงสร้างตรงนี้ไม่ได้สิ่งที่อาจารย์อยากให้ดูอย่างแรกก็คือจะเห็นคำว่า a tornado ในประโยคส่วนแรกเป็นประธานสิ่งที่ตามหลังมาคือคำว่า could เป็น verb แท้ๆของมันคำว่า a very powerful weather effect เป็นเพียงคำขยายคำนามเท่านั้นนะคะดังนั้น could เป็น verb ช่องที่ 2 เสร็จแล้วตามหลังด้วย lift เป็น verb ช่องที่ 1 โครงสร้างนี้ก็จะตรงตามลักษณะโน้ตที่อาจารย์ให้มาอยู่ในบรรทัดที่ 2 เลยก็คือ subject would หรือว่า could บวก verb ช่องที่ 1 แล้วก็มีคำว่า if อยู่ตรงกลางตามด้วย subject บวก verb ช่องที่ 2 ง่ายไหมคะแต่ว่าเราจะต้องจำให้ได้ว่า verb ช่องที่ 2 หน้าตาเป็นยังไงได้คำตอบที่ถูกต้องไหมคะ verb ช่องที่ 2 มีหน้าตาเหมือนข้อ A. Came. Number 10. A tornado, a very powerful weather effect, could lift your car if it came towards you. Thanks so much for watching our sample test tutorial. Please like and subscribe for all of our future English videos. Click on notifications to get them first. เพิ่มเติมเทคนิคการทำข้อสอบไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโออย่าลืมกดกระดิ่ง เราจะได้ตามกันได้ตลอดค่ะ Bye bye! บาย